ป้าเรามาเราเคยเล่าให้ฟังว่าต้นเหล็กๆต้นนุยๆนั้นอยากกีอกหลีกันนะครับอกหลีประมาณสัก7 ปีได้แล้วอยากจะอกหลีมันเขานะแต่ว่าป้าก็ไม่ยอมแต่ว่าก็รบราวที่จะไปเพื่อเราก็เลยเขาพาไปลูมึกพาไปปันมึกนะแต่คนนี้ใช้ตะเกียงพายุใช่ไหมเก่งอยู่เดียวเกียงอยู่ใส่ทรายส่วนการนะเขาพาเอาไปกันปรากฏว่าเราพอไปปันมึกกันไปลูมึกกันหมกคลื่นเลยอย่างคือหมกคลื่นยังแรงเลยพอไม่เคยไปรีเลยไม่หมกคลื่นยังรีเลยลบมาเหมือนกับคนเดียวเอาไม้แหลนั่นคือนวลมันแหละตัวโอ๊ตมันเลยโอ๊ตมันเลยห้ามขึ้นเลยเกิดตั้งแต่นั้นก็เลยป้าบอกว่ามึงไม่ต้องลงรีเลย